เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเวลาคนตายแล้วเราได้กระดูกมาเนี่ยต้องเอาไปลอยอังคารด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Talk Sense by Our Diary วันนี้นะคะเราจะคุยกันเรื่องโลกหลังความตายจริงๆก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเป็นความเชื่อของคนไทยมากกว่าก็คือเวลาจัดงานศพเนี้ยเราเผาใช่ไหมคะพอเผาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะไปเก็บเท่ากระดูกมาใช่แล้วเขาก็จะเอาไปลอยอังคารกันเอาจริงๆสมัยก่อนเขาไม่ต้องลอยอังคารลอยพุธลอยพฤหัสลอยอังคารต้องลอยอังคารลอยวันอังคารต้องลอยวันอังคารหรือยังไงอัฐิมันจริงๆมันคือใช้คำว่ากระดูกใช่ไหมแต่เขาก็มาเรียกกันจนเพี้ยนมาเป็นลอยอังคารอ๋อลอยอัฐิเป็นลอยอังคารโนมันมีคำพูดของมันในอดีตแต่มันไม่ใช่คำว่าอังคารแบบอังคารนึกออกไหมทีนี้ต้องพูดอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกเลยว่ามันเป็นความเชื่อที่มีในช่วง100 ปีนี้เองนะที่ก่อนหน้านั้นน่ะไม่มีนะต่อหน้านั้นคือเอเชียเราฝังหมดใช่ฝังเราไม่เผาด้วยใช่เราไม่เผาด้วยซ้ำนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วมันมีผลมากๆด้วยนะคะทีนี้ต้องบอกเลยว่าเราต้องมองก่อนว่าความเชื่อของฝรั่งกับความเชื่อของเอเชียไม่เหมือนกันเนาะใช่ของฝรั่งเนี่ยคือเขาก็จะเอาไปฝังแล้วเขาก็จะทำป้ายทำป้ายเหมือนถ้าเป็นเขาเหมือนกันเลยสวยๆนะเป็นป้ายหินสวยๆเขียนคำที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ของคนไทยเราอ่ะเรามาว่าเราได้รับอิทธิพลมาจากทางจีนเพราะว่าของจีนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการตั้งสุสานซึ่งมันก็จะมีผลกับทิศมีผลกับอะไรก็จะจำได้ว่าจริงๆแล้วอย่างตอนเราไปสุสานกษัตริย์เนาะเราก็จะเห็นการวางฮวงจุ้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอย่างที่บอกอ่ะเราจะมีสัตว์เทพ4 ตัวของจีนใช่ไหมมันมีเต่าดำเสือขาวมังกรเขียวหรือมังกรฟ้าบางคนเรียกแล้วก็มานกไฟนะคะแต่จริงๆถ้าในนิยายบางทีมีตรงกลางเป็นมังกรทองอยู่ตรงกลางเขามีมังกรทองอยู่แล้วสำหรับกษัตริย์สำหรับคนธรรมดาเขาไม่ให้มีเขาให้มีแค่4 ทิศเขาให้มีแค่4 ทิศสัตว์ผู้พิทักษ์ทั้ง4 ทิศใช่แต่ว่าต้องยอมรับก่อนว่าในความเป็นจริงแล้วอะตำแหน่งสำหรับคนตายคือตำแหน่งทิศตะวันออกซึ่งปัจจุบันนี้เราชอบบอกว่าทิศตะวันออกคือทิศคนเป็นใช่ทิศตะวันตกคือทิศซึ่งถ้าเราไปดูสุสานจีนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตำแหน่งที่มังกรฟ้าหรือมังกรเขียวเนี่ยเป็นผู้ดูแลเนี่ยคือทิศตะวันออกนะคะเพราะว่าเวลาตายไปแล้วอ่ะเขาต้องการให้มังกรเนี่ยปกป้องแล้วจะได้ไปสู่ที่ภพภูมิที่ดีขึ้นในขณะที่ถ้าเป็นหงส์ไฟนะคะจะเป็นทิศใต้ใช่ใต้กับเหนือซึ่งเหนือเนี่ยจะเป็นถ้าม้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเต่าดำนะคะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเวลาเขาทำอย่างเงี้ยเขาเอาอะไรเพราะว่าเขามองว่าหงส์ไฟเนี่ยเวลาไปทางทิศใต้ของคนน่ะจริงๆในศาสนาพุทธเราก็มีความเชื่อพวกนี้นะเราก็จะบอกเลยว่าทิศใต้เนี่ยคือเป็นบุตรเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบว่าเหมือนมีสิ่งหนึ่งให้กับคนรุ่นหลังหงส์ไฟก็คือเหมือนกับมีดวงไฟให้ลูกหลานได้เติบโตได้เดินทางนะนั่นคือในกรณีของทิศใต้แล้วก็มาเสือขาวนะคะเสือขาวเนี่ยเป็นตัวแทนของทิศตะวันตกเป็นตัวแทนของทิศตะวันตกซึ่งจริงๆนะคนส่วนใหญ่ชอบบอกว่าทิศนี้เป็นทิศคนตายในยุคปัจจุบันนะใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นทิศก่อกำเนิดในการที่จะใช่เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาคนส่วนใหญ่อ่ะจะชอบพูดว่าทิศเหนือดีกว่าทิศตะวันตกไม่ดีแต่จริงๆแล้วทำไมถึงเป็นเสือขาวเพราะว่าเขามองว่าเสือขาวอ่ะเหมือนกับกลุยทางมันกับเวลาเราจะเติบโตเราจะมีเสือขาวกลุยทางให้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงใช้สัตว์พวกนี้เพราะว่าเสือขาวเนี่ยปกติเสือถ้าเป็นเสือขาวถึงจะเป็นเสือที่ดีเพราะว่าเสือปกติมันไม่ได้สีขาวใช่มันจะเป็นสีน้ำตาลเขาหมายถึงว่าในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะต้องโดดเด่นมีจุดเด่นเป็นที่แปลกตาแปลกใจของผู้คนแบบมองสนใจดังนั้นเวลาเขาใช้สัตว์ทั้ง4ถ้ากัจจะจำได้เนี่ยที่ในวังอ่ะเขาก็จะมีการ
วางพวกนี้เหมือนกันที่กู้กงมาเคยไปชี้ให้ดูแต่จริงๆก็ต้องไปด้วยกันส่วนมากเขาจะอยู่แบบเอาไว้แบบปกตามสีถ้าใช่แต่ว่าถ้าบนหลังคาไม่ใช่นะคะตัวที่อยู่บนหลังคานี่คือคนละตัวกับที่พูดมาคือเขาจะอยู่วางอยู่ตรงนี้แหละพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเทพเป็นสัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์ใช่แล้วคนที่ใช้ฮวงจุ้ยระดับสูงเท่านั้นถึงจะรู้วิธีใช้4สัตว์นี้รู้อะไรอย่างไหมคะถ้าเกิดใช้ผิดยกตัวอย่างนี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะใช้ผิดอย่างเช่นเอาหงส์ไฟไปอยู่ในทิศของการเติบโตโอ้โหมึงจะเจอแต่ปัญหามึงต้องตายคือถ้าวางทิศผิดเป็นอะไรที่เวลาเราอยากทำงานเราก็อยากให้มันเจริญเติบโตไปเรื่อยๆไม่ใช่แล้วเวลาตายแล้วเขาดูทิศเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่ทิศเนี่ยเขาดูองศาใช่โอ้ยอันนี้ยากแล้วมันจะยากขึ้นใช่ไหมตัวสุดท้ายก็คือเต่าดำนะคะเต่าดำเนี่ยจะอยู่ทางทิศเหนือเวลาคนสมัยก่อนจริงๆเนี่ยที่เขาให้ไปทำไมเขาถึงใช้คำว่าทิศเหนือกัสเคยได้ยินคำว่าดาวเหนือไหมดาวเหนือดาวเหนือเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ว่ากัสจะไปอยู่ที่ใดบนโลกกัสสามารถกลับบ้านได้ด้วยดาวเหนือใช่มันเป็นอะไรที่เวลาเขาพูดว่าเต่าดำเนี่ยเพราะเขามองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีครอบครัวเราคิดถึงบ้านเราคิดถึงคนที่เรารักเราอยากใช้เวลาอยู่กับคนพวกนี้ยาวนานต่อให้เราหายไปนานแค่ไหนเราก็รู้ที่จะกลับบ้านดังนั้นเนี่ยเวลาเขาใช้สัตว์ทั้ง4เขาต้องเข้าใจความหมายของสัตว์แต่ละตัวแล้วก็จะดูว่าอยากให้มันอยู่ตำแหน่งไหนส่งผลในเรื่องไหนแล้วเวลาเขาใช้มังกรฟ้าหรือมังกรเขียวทำไมเขาถึงใช้มังกรทองกับหลงคำว่าหลงเนี่ยมันคือทำไมถึงใช้มังกรทองเพราะว่าเป็นกษัตริย์ถ้าคนธรรมดาเผลอใช้มังกรทองความชิบหายจะบังเกิดเพราะนั่นหมายความว่ามันคือแบบภาระใช่แต่เราต้องยอมรับด้วยว่าสัตว์แต่ละอันน่ะก็คือธาตุนะมันจะเป็นธาตุที่ไม่เหมือนกันต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะคนอาจจะงงนะเพราะจริงๆถ้าบอกว่ามังกรฟ้าเราอาจจะมองว่าเป็นธาตุน้ำไม่ใช่นะเพราะเราเห็นสีฟ้าบอกได้เลยว่ามังกรฟ้าคือธาตุไม้ผงเนี่ยคือธาตุไฟถูกไหมคะแต่เสือขาวอ่ะคือธาตุทองเห็นหรือยังเสือขาวคือธาตุทองเพราะว่าเราบอกว่าเราจะก่อกำเนิดเราจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งนึกออกไหมคะแล้วพอมาถึงเต่าอันนี้สิถึงจะเป็นธาตุน้ำเพราะว่าน้ำคือสมบัติแต่คนสมัยโบราณอ่ะเขาไม่มองว่าเงินคือสมบัติเขามองว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวคือสมบัติธาตุไม้จะสังเกตเขาใช้กับคนตายเพราะเขามองว่าเรากำลังจะไปเกิดที่ใหม่เป็นรากฐานแบบเป็นปุ๋ยพูดงงๆเป็นอย่างเป็นความเข้าใจผิดของคนปัจจุบันหมดเลยที่ว่าทิศแต่ละทิศอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราบอกว่าไปลอยอังคารคนโบราณก็ไม่มีเพราะจริงๆแล้วมันคือมาว่าไม่เคยอ่านนะว่ามันมาได้เพราะอะไรใช่เพราะมันไม่เคยมีสมัยก่อนมาว่ามันเริ่มเพราะว่าเขาต้องการที่จะไม่ให้มึงฝังเพราะมันไม่มีที่ให้ฝังคือที่มันหมดมนุษย์มันอยู่เยอะประชากรมันเพิ่มขึ้นก็เลยเผาแล้วก็เอาผงไปลอยจะได้ไม่มีภาระมาคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าในอนาคตน่าจะเปลี่ยนนะเพราะว่าคนคงเอากระดูกไปทำเพชรง่ายกว่านะแล้วถ้าสมมติว่าเราเอาสัตว์ทั้ง4เนี้ยแบบมาเป็นเครื่องประดับมาเป็นของแต่งบ้านอย่างเงี้ยได้หมดเลยก็คือเอาความหมายนั้นใช่ไหมแต่ว่าเราต้องใช้ให้เป็นเพราะว่ายกตัวอย่างเฉยๆนะสมมุติว่าการเกิดท่าน้ำอยู่ๆม้าแต่งเป็นนกไฟหมดเลยก็ตายห่าเลยนะก็ตายแล้วไม่สามารถควรจะใช้ตัวเดียวหรือควรจะใช้ทั้ง4ตัวโดยพื้นฐานต้องใช้4ตัวมันจะต้องครบใช่ไหมแล้วต้องวางในตำแหน่งที่ถูกมันไม่ใช่ว่ามาอย่างนี้แล้วก็วางคือมันไม่ได้เพราะว่าต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าพอเราวางยกตัวอย่างสมมุติธรรมะจะทำกำไรข้อมือทิศที่วางการก่อกำเนิดที่ไม่เหมือนมันจะมีลักษณะแบบนี้เลยคนเกิดธาตุน้ำใส่แบบนี้คนเกิดธาตุไฟใส่แบบถ้าหนูวางแบบที่เขาเขียนในเน็ตเนี่ยชิบหายก็เกิดอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ส่งเสริมกูและอีกอย่างที่เขียนในเน็ตอะคือมันไม่ใช่สำหรับเราไงไม่ใช่แล้วที่ความหมายที่อยู่ในเน็ตก็ไม่จริงด้วยเขาตรงๆเขาก็แต่งกันมาปรุงกันมาแล้วแต่ว่าเขาอยากจะทำอะไรกับคอนเทนต์นั้นด้วยความที่เขาลงอักขระไว้เขาใช้อาคมเป็นตัวบังคับเหมือนเวลาเราไปฐานบินที่จีนเขามีการทำพิธีไว้นะคะดังนั้นสัตว์เทพทั้งหมดของจีนเนี่ยตราบใดที่แผ่นดินจีนยังมีอยู่บนโลกนะนั่นหมายความว่าอาคมที่ลงไว้ใต้ดินจะยังไม่สูญสลายคนธรรมดาสามารถใช้ได้ไหม
ถ้าไม่มีความรู้แนะนำว่าอย่าใช่ เพราะมันทำให้คุณล่มสลายได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นมันก็จะก้าวกระโดดเลยก็คือแบบทะยานเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราใส่รูปมังกรรูปหงส์รูปเต่ารูปเสือแล้วมันจะดีมันต้องแบบอักษรถูกอักขระถูกแล้วอันนี้มันต้องหลายอย่างค่ะบอกเลยว่ามันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะคะก็ต้องฝากไว้ว่าเป็นความรู้เป็นเหมือนตำนานละกันเพราะว่าปัจจุบันคงหาคนใช้เป็นยากแล้ว